สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เรื่องเล่าโรงน้ำชาสกุลโจ เรื่องลิขิตธูปหอม ปริศนาคดีผีบอก ถ้าชอบฝากกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆนะคะ ตอนที่ 41 กลิ่นที่มากับสายฝนและจดหมายจากแดนใต้ หลังจากเหตุการณ์ถล่มหุบเขาหมื่นบุปผาผ่านพ้นไปได้1 เดือนเต็ม เมืองหลวงกลับเข้าสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว เรือนหอมสตะบงกตกลายเป็นร้านเครื่องหอมที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแผ่นดิน ทว่าเจ้าของร้านอย่างเซี่ยหลันยังคงรักษามาตรฐานความเกียจคร้านไว้ได้อย่างดีเยี่ยม นางนอนเอกเขนกอยู่บนต่างไม้หน้าบ้านพลางใช้พัดขนนกโบกไล่ความร้อนในยามบ่ายคุณหนูเจ้าคะใต้เท้ากู้มาแล้วเจ้าค่ะแต่คราวนี้ดูท่าทางแปลกๆนะเจ้าคะเสี่ยวเถาวิ่งหน้าตื่นเข้ามาบอกพร้อมกับพยายามจัดระเบียบห่อสมุนไพรบนโต๊ะให้ดูเข้าที่กู้เฟิงเดินเข้ามาในร้านด้วยชุดลำลองสีครามเข้มใบหน้าของเขาดูเคร่งขรึมกว่าปกติในมือถือซองจดหมายสีแดงหม่นที่ทำจากเปลือกไม้ชนิดหนึ่งซึ่งส่งกลิ่นหอมเอียนคล้ายเนื้อไม้เน่าผสมกลิ่นกำมะยานเสี่ยหลันเจ้าดูนี่สิกู้เฟิงยื่นจดหมายให้นางรับจดหมายมาเพียงครู่เดียวดวงตาที่เคยง่วงงุนก็เบิกกว้างขึ้นกลิ่นกฤษณาเลือดนี่เป็นวิชาของเผ่าร้อยยาที่สาบสูญไปพร้อมกับตำราปรุงยาของตระกูลเซี่ยเล่มที่หายไปนางคลี่จดหมายออกภายในไม่มีข้อความมีเพียงลายเส้นที่วาดด้วยยางไม้สีแดงเป็นรูปดวงตาที่มีน้ำตาเป็นดอกบัวสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของผู้เยียวยาที่ถูกลืมเซี่ยหลันพึมพำใต้เท้าดูเหมือนว่าอดีตของตระกูลข้าจะไม่ได้มีแค่เรื่องสำนักทูปมารเสียแล้วแต่มันโยงใยไปถึงป่าดิบชื้นทางใต้ที่ท่านพ่อสั่งห้ามข้าย่างกรายเข้าไปเด็ดขาดกู้เฟิงนั่งลงข้างๆนางเขาแตะรอยแผลเป็นรูปสตะบงกตคู่ที่ฝ่ามือของเขาซึ่งบัดนี้มันเริ่มส่งกระแสความร้อนวูบวาบออกมาสัญญาเลือดตอบสนองรุนแรงนักแสดงว่าเจ้าของจดหมายนี้มีความเกี่ยวพันกับสายเลือดของเจ้าอย่างลึกซึ้งข้าได้รับคำสั่งจากองค์จักรพรรดิให้ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่แดนใต้พอดีท่านจะให้ข้าไปลำบากในป่าที่มียุงเท่ากำปั้นหรือเจ้าคะเซี่ยหลันแซงบ่นพลางถอนหายใจแต่ในเมื่อกลิ่นกฤษณาเลือดมันมาเรียกหาถึงที่ข้าคงนอนหลับไม่สนิทแน่ถ้าไม่ได้ไปดูให้เห็นกับตาในจังหวะนั้นเองสายฝนพลันตกลงมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยลมพัดพาเอากลิ่นหอมประหลาดที่รุนแรงดุจกลิ่นซากศพสดๆลอยเข้ามาในร้านเสี่ยวเถาถึงกับสำลักจนต้องปิดจมูกกลิ่นเริ่มทำงานแล้วเจ้าขาใต้เท้าเซี่ยหลันหยิบธูปกันอาถรรพ์ออกมาจุดทันทีควันสีเทาจางๆเริ่มหมุนวนปกป้องร้านพวกเขากำลังส่งคำเชิญมาหาเราและทางใต้ครั้งนี้คงไม่เพียงแค่กระจกหรือความแค้นแต่มันคือมนตราดำที่เก่าแก่กว่าสิ่งใดที่เราเคยเจอกู้เฟิงกระชับดาบข้างกายแววตาคมปราบจ้องมองผ่าม่านฝนออกไปพรุ่งนี้ยามเหม่า 05.00 ถึง 06.59 น.เราจะออกเดินทางครั้งนี้ข้าจะเตรียมยากันยุงและหมอนนุ่มให้เจ้าเพิ่มเป็น2 เท่าเลยล่ะเซี่ยหลันยิ้มบางพลางเอนตัวลงนอนอีกครั้งถ้าอย่างนั้นวันนี้ข้าขอนอนตุนไว้ก่อนนะเจ้าคะคดีที่ 41 นี้ท่าทางจะกลิ่นแรงกว่าที่คิดตอนที่ 42 ขบวนเรือสัตบงกตและเสียงเพลงจากพรายน้ำแสงแดดจัดจ้าของแดนใต้ส่องกระทบผิวน้ำในแม่น้ำสายกว้างที่คดเคี้ยวเข้าสู่เขตป่าดิบชื้นขบวนเรือของกรมองครักษ์นำโดยเรือลำใหญ่ที่ประดับธงรูปดอกสัตบงกตเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆกู้เฟิงยืนอยู่ที่หัวเรือแววตาคมปราบจดจ้องไปยังพฤกษาพันธุ์แปลกตาที่ขึ้นหนาทึบตามริมตลิ่งกลิ่นอายของดินโคลนและพืชน้ำในแถบนี้ช่างรุนแรงและแตกต่างจากเมืองหลวงที่เขาคุ้นเคยภายในห้องพักกลางเรือเซี่ยหลันนอนเอกเขนกอยู่บนฟูกหนาที่ปูด้วยผ้าแพรเย็นนางกำลังถือเครื่องพ่นละอองหอมขนาดเล็กที่ปรุงจากธูปกำจัดพรายพ่นใส่รอบห้องเบาๆคุณหนูเจ้าคะทำไมเราต้องนั่งเรือนานขนาดนี้ด้วยเจ้าคะเสี่ยวเถาเวียนหัวไปหมดแล้วเสี่ยวเถาเอ่ยพลางใช้ยาลมแตะที่ขมับแม่น้ำสายนี้ไม่ได้ไหลตามธรรมชาติหรอกเสี่ยวเถาเซี่ยหลันตอบพลางหลับตาลงสัมผัสแรงสั่นสะเทือนของเรือ
มันวนเพราะมีคนสวดให้มันหมุนและเสียงเพลงที่เจ้าได้ยินเบาๆนั่นก็ไม่ใช่เสียงนกยูงหรอกนะทันทีที่สิ้นคำพูดของเซี่ยหลันท้องฟ้าที่เคยสว่างจ้าพลันมืดครึ้มลงอย่างกระทันหันหมอกสีเขียวอ่อนลอยเหนือน้ำเข้าปกคลุมขบวนเรือเสียงขับขานทำนองแปลกหูที่ฟังดูโหยหวนดังกังวานมาจากใต้น้ำทหารองครักษ์บนเรือบางคนเริ่มมีอาการเหม่อลอยบางคนทิ้งอาวุธแล้วเดินตรงไปที่กาบเรือคล้ายถูกสะกดหลิวอี้เรียกสติทุกคนกูเฟิงตะโกนก้องเขาใช้กำลังภายในผนึกเข้ากับเสียงคำรามเพื่อข่มขวัญปีศาจแต่ทว่าเสียงเพลงนั้นกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆหลิวอี้พยายามเขย่าตัวทหารข้างๆเฮ้ยตื่นดิอย่าลงไปในน้ำฟุบร่างสีซีดเพลียกที่มีพังผืดระหว่างนิ้วพุ่งขึ้นมาจากผิวน้ำพวกมันคือพรายน้ำเผ่าร้อยยาสัตว์อสูรที่ถูกเพาะเลี้ยงด้วยธูปอาคมพวกมันใช้กรงเล็บแหลมคมเกาะกาบเรือแล้วพยายามจะลากทหารลงสู่เบื้องล่างเซียหลันก้าวออกมาจากห้องพักนางไม่ได้ดูตกใจแต่กลับดูรำคาญที่ถูกรบกวนเวลานอนนางหยิบธูปหยาดพิรุณก้านสีครามออกมาจุดแล้วสะบัดคนลงไปในน้ำรอบเรือทันทีในเมื่อชอบน้ำนักก็จมดิ่งลงไปในน้ำที่ขมขื่นเถิดเจ้าค่ะควันธูปสีครามสัมผัสกับผิวน้ำพลันเปลี่ยนสภาพเป็นเมือกสีดำเข้มที่ส่งกลิ่นขมอย่างรุนแรงพรายน้ำที่สัมผัสถูกเมือกนี้ต่างพากันกรีดร้องโหยหวนผิวหนังของพวกมันพองตัวออกและเริ่มสลายกลายเป็นฟองน้ำในทันทีกูเฟิงเห็นโอกาสจึงซัดฝ่ามือหยางเข้าใส่กลุ่มพรายที่เหลือพลังความร้อนปะทะกับควันธูปของเซี่ยหลันเกิดเป็นระเบิดไอน้ำขนาดย่อมซัดพวกปีศาจน้ำกระเด็นกลับลงไปในน้ำจนหมดสิ้นเมื่อหมอกจางลงร่างของพรายน้ำตัวหนึ่งที่ถูกฟันจนพิการกลับไม่ได้หนีไปแต่มันชูมือที่เหลือเพียง3 นิ้วขึ้นมาบนฝ่ามือของมันมีตราประทับรูปดวงตาที่มีน้ำตาเป็นดอกบัวแบบเดียวกันในจดหมายมันอ้าปากที่เต็มไปด้วยเข็มแหลมแล้วเปล่งเสียงแหบพร่าว่าสายเลือดที่ถูกลืมเจ้ากลับมาทำไมป่าแห่งนี้ไม่ต้อนรับทายาทผู้ทรยศก่อนที่กูเฟิงจะเข้าถึงตัวร่างของมันก็สลายเป็นควันสีม่วงหายไปทิ้งไว้เพียงกลิ่นกฤษณาเลือดที่อบอวมไปทั้งเรือกูเฟิงเดินเข้ามาหาเซี่ยหลันแววตาของเขามีความกังวลชัดเจนมันเรียกเจ้าว่าทายาทผู้ทรยศเซี่ยหลันพ่อของเจ้ามีความลับอะไรที่ชายแดนใต้กันแน่เซี่ยหลันมองดูเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำที่เริ่มกลับมาใสสะอาดข้าก็อยากรู้เหมือนกันเจ้าค่ะแต่ดูเหมือนว่ายิ่งเราลึกเข้าไปในป่าความจริงมันจะยิ่งเน่าเปื่อยขึ้นเรื่อยๆนางหันไปหาเสี่ยวเถาเตรียมธูปชำระดวงจิตไว้เยอะๆนะครั้งนี้เราไม่ได้สู้แค่ผีหรือกบฏแต่เรากำลังสู้กับคำสาปของเผ่าพันปีเจ้าค่ะตอนที่43หมู่บ้านยากลางหุบเขาและพิธีอาบแสงจันทร์ขบวนเรือหยุดจอดที่ท่าไม้เก่าแก่ที่ปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำหนาเตอะกูเฟิงนำคณะเดินทางขึ้นสู่บกมุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านยากลางหุบเขาซึ่งเป็นปราการด่านแรกก่อนจะเข้าสู่ใจกลางป่าลึกหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาที่โอบล้อมด้วยหมอกจางๆตลอดทั้งปีบ้านทุกหลังสร้างจากไม้เนื้อแข็งสีดำและมีสมุนไพรประหลาดตากอยู่เต็มลานบ้านทว่าสิ่งที่ทำให้เซี่ยหลันต้องหยุดชะงักคือกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นสมุนไพรทั่วไปแต่มันคือกลิ่นของธูปสะกดวิญญาณที่อบอวลอยู่จางๆทั่วทั้งหมู่บ้านที่นี่เงียบเกินไปในเขารับใต้เท้าหลิวอี้กระสิบพลางกวาดสายตาดูรอบๆชาวบ้านที่นี่จ้องมองเราเหมือนมองเห็นซากศพมากกว่ามองเห็นคนชาวบ้านในชุดผ้าทาสีดินแดงยืนนิ่งอยู่หน้าบ้านดวงตาของพวกเขาขุ่นมัวคล้ายคนไม่ได้นอนมาหลายคืนทุกคนมีรอยสักรูปแมงมุมตัวเล็กๆที่ข้อมือซ้ายซึ่งแตกต่างจากตราดวงตาที่เห็นก่อนหน้านี้ยินดีต้อนรับผู้มาเยือนจากเมืองหลวงเสียงแหบพร่าดังกดต่ำมาจากศาลาไม้กลางหมู่บ้านผู้ชายชราคนหนึ่งก้าวออกมาเขาคือผู้เฒ่าเหอหัวหน้าหมู่บ้านยาพวกเราได้รับแจ้งเรื่องการมาของพวกท่านแล้วโดยเฉพาะคุณหนูจากตระกูลเซี่ยหลันย่อตัวลงคำนับตามมารยาททว่านางกลับแอบบดก้อนขี้ผึ้งหอมทูบเปิดประสาทไว้ในแขนเสื้อท่านผู้เฒ่ารู้จักข้าหรือเจ้าคะ
ใครจะไม่รู้จักตระกูลที่ขโมยตำราปรุงยาหมื่นปีไปจากเราล่ะคำพูดของผู้เฒ่าเหอทำให้ทหารองครักษ์ชักดาบออกครึ่งฝักทันทีแต่กู้เฟิงยกมือห้ามไว้เรามาเพื่อสืบเรื่องการโจมตีของสัตว์ป่าไม่ใช่มารื้อฟื้นเรื่องเก่ากู้เฟิงเอ่ยเสียงเข้มแต่หากใครคิดจะขวางทางราชการดาบในมือข้าคงไม่อยู่ในฝักนานนักผู้เฒ่าเหอแสงหัวเราะใจเย็นเถิดท่านองครักษ์คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเราจะมีพิธีอาบแสงจันทร์เพื่อขอขมาป่าหากพวกท่านอยากผ่านเข้าไปลึกกว่านี้ต้องเข้าร่วมพิธีเสียก่อนไม่อย่างนั้นสัตว์ป่าที่ถูกคำสาปจะรุมถึงพวกท่านจนเหลือแต่กระดูกเมื่อยามราตรีมาเยือนแสงจันทร์สีนวลสาดลงมากลางลานหมู่บ้านชาวบ้านนำหม้อต้มยาขนาดใหญ่มาวางเรียงรายควันสีม่วงอ่อนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ากลิ่นของมันหอมหวานจนชวนให้เคลิ้มกู้เฟิงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ฝ่ามือขวาสัญญาณเลือดกำลังเตือนเขาถึงอันตรายเสี่ยหลันควันนี้มันไม่ปกติเจ้าค่ะใต้เท้าเสี่ยหลันกระซิบตอบนางหยิบปิ่นบัวหิมะขึ้นมาถือไว้พวกมันพยายามจะดึงเอาความทรงจำที่สืบทอดทั้งสายเลือดของข้าออกมาเพื่อหาที่ซ่อนของตำราที่หายไปท่านอย่าสูดดมมันเข้าไปนะเจ้าคะทันใดนั้นชาวบ้านเริ่มร่ายรำรอบกองไฟเสียงกลองไม้ดังเร้าอารมณ์และในม่านควันนั่นเองร่างของสตรีในชุดขาวคนหนึ่งพลันปรากฏขึ้นท่ามกลางเงาจันทร์นางมีใบหน้าเหมือนเสี้ยหลันราวกระจกเงาหลันคืนป่าให้พวกเขาเถิดลูกเสียงสตรีผู้นั้นดังแว่วมาในสายลมตอนที่ 44 มายาท่านแม่และการทรยศกลางแสงจันทร์เงาร่างของสตรีในชุดขาวท่ามกลางม่านควันสีม่วงดูงดงามและโหยหวนจนดวงตาของเสี่ยหลันเริ่มพร่าเบลอกลิ่นหอมของดอกราตรีที่ผสมอยู่ในควันนิมิตดึงเอาความโหยหาลึกๆในใจของนางออกมาจนเกือบจะก้าวเท้าเข้าไปหาเงาร่างนั้นท่านแม่เสี่ยหลันพึมพำน้ำเสียงเลื่อนลอยหลันมาหาแม่ซิคืนความลับของป่าให้พวกเขาแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันเงาร่างนั้นยื่นมือออกมาหาทว่าในจังหวะที่ปลายนิ้วของเสี่ยหลันกำลังจะสัมผัสกับม่านควันความร้อนระอุประดุจถูกไฟลวกพลันระเบิดขึ้นที่ฝ่ามือขวากูเฟิงกระชากมือนางไว้แน่นพลังหยางที่ดุดันจากตัวเขาไหลผ่านสัญญาเลือดเข้าสู่ร่างของนางเพื่อขับไล่อาคมลวงจิตเสี่ยหลันนั่นไม่ใช่แม่ของเจ้าตื่นกูเฟิงตวาดก้องเสียงของเขาดังกังวานทำลายจังหวะกลองไม้ของชาวบ้านจนชะงักไปเสี่ยหลันสะดุ้งสุดตัวดวงตาของนางกลับมาแจ่มใสอีกครั้งนางเห็นชัดแล้วว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าไม่ใช่ท่านแม่แต่เป็นหุ่นพยนต์ที่ทำจากรากไม้พันด้วยด้ายสีแดงอาบเลือดซึ่งถูกบังคับด้วยควันยาองครักษ์จากเมืองหลวงผู้นี้ช่างมีพลังแกร่งกล้านักผู้เฒ่าเหอแค่นเสียงเย็นชาเขาชูคทาหัวกะโหลกสัตว์ขึ้นเหนือหัวแต่ในหมู่บ้านยาแห่งนี้แสงจันทร์คืออาวุธของเราและพวกเจ้าคือปุ๋ยชั้นดีสำหรับว่านหมื่นปีสิ้นคำสั่งชาวบ้านที่เคยไร่รำพลันเปลี่ยนท่าทีพวกเขาหยิบเป่าลมพิษออกมาแล้วระดมยิงเข้าใส่กลุ่มองครักษ์จากรอบทิศทางหลิวอี้และทหารคนอื่นๆต้องยกโล่ขึ้นป้องกันอย่างชุลมุนใต้เท้าพวกมันไม่ได้ต้องการแค่ความทรงจำแต่มันต้องการเลือดของคุณหนูเพื่อเปิดทุ่งยาต้องห้ามขอรับหลิวอี้ตะโกนรายงานขณะปัดป้องลูกดอกพิษกูเฟิงกระชับดาบแววตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานด้วยโทสะเสี่ยหลันทำลายควันนั่นเสียข้าจะจัดการเท่าเจ้าเล่ห์นี่เองเสี่ยหลันกัดฟันสู้กับความเหนื่อยล้านางรู้ดีว่าอาคมนี้แข็งแกร่งเพราะใช้แสงจันทร์เป็นตัวเร่งนางจึงหยิบธูปราหูอมจันทร์ซึ่งเป็นก้านสีดำสนิทออกมาจุดในเมื่อท่านใช้แสงจันทร์หลอกลวงข้าก็จะขอดับแสงนั้นเสียขวัญธูปสีดำเข้มพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามันไม่ได้กระจายออกแต่กลับพุ่งไปบดบังรัศมีของพระจันทร์เหนือลานพิธีชั่วขณะทันทีที่แสงจันทร์ถูกบดบังมายาของท่านแม่ก็สลายเป็นเพียงซากรากไม้ที่เน่าเปื่อยชาวบ้านที่เคยคึกคักเพราะอาคมก็สุดหวบลงกับพื้นเพราะถูกพลังสะท้อนกลับ
กูเฟิงอาศัยจังหวะนั้นพุ่งตัวดุจสายฟ้าฟาดคมดาบอาญาสิทธิ์จ่อเข้าที่คอของผู้เฒ่าเหอในพริบตาเดียวบอกมาใครส่งพวกเจ้ามาเผ่าร้อยยาที่แท้จริงอยู่ที่ไหนกูเฟิงเค้นขามเสียงต่ำผู้เฒ่าเหอตัวสั่นเทาแววตาที่เคยอวดดีกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวข้าแค่รับคำสั่งมาจากหุบเถาอสรพิษพวกเขาถือครองตำราครึ่งหลังอยู่พวกเขาต้องการทายาทตระกูลเซี่ยไปเป็นเครื่องเสนเพื่อปรุงธูปชุบชีวิตเซี่ยหลันเดินเข้ามาใกล้แววตาของนางเย็นเหยียบธูปชุบชีวิตท่านพ่อเคยบอกว่ามันคือวิชาต้องห้ามที่ทำลายสมดุลความเป็นความตายใครกันที่กล้าปรุงมันขึ้นมาทว่าก่อนที่ผู้เฒ่าเหอจะตอบร่างของเขากลับกระตุกอย่างแรงเส้นเลือดสีดำปูดโป่งขึ้นที่คอก่อนจะกลายเป็นหินต่อหน้าต่อตาทุกคนนี่มันวิชาของอัคระหรือว่าจะมีคนจากสำนักทูปมารรอดชีวิตมาอยู่ที่นี่ด้วยตอนที่45กลิ่นไอแห่งปรโลกและรอยแยกของดวงจิตท่ามกลางความเงียบงัดของหมู่บ้านยาที่ถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกสีตะกั่วเซียหลันยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้ากลายเป็นหินของผู้เฒ่าเหอดวงตาของนางที่เคยดำสนิทบัดนี้กลับมีประกายสีเทาหม่นวาวโรดขึ้นชั่วขณะนางไม่ได้มองเห็นเพียงก้อนหินที่ไร้ชีวิตแต่นางเห็นเงาร่างสีซีดที่พยายามดิ้นรนจะออกจากหินก้อนนั้นนี่คือพันธนาการที่นางได้รับมาตั้งแต่วันที่ลมหายใจสุดท้ายของนางเกือบดับสูญไปพร้อมกับท่านพ่อพลังที่ทำให้โลกของนางไม่เคยเงียบเหงาอีกต่อไปได้เท้าท่านเห็นหรือไม่เจ้าคะนางเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาที่เย็นเยียบจนคนฟังรู้สึกขนลุกเขาไม่ได้จากไปอย่างสงบแต่ถูกสะกดไว้อย่างทารุณกลิ่นที่ท่านได้กลิ่นคือธูปมรณะแต่สิ่งที่ข้าเห็นคือความแค้นที่ไม่มีที่ไปกูเฟิงขยับกายเข้ามาใกล้เขาในฐานะมือปราบผู้ผ่านคดีนองเลือดมานับไม่ถ้วนสัมผัสได้ถึงความกดดันที่แผ่ออกมาจากการที่เซี่ยหลันนิ่งงันเกินไปเขาไม่ถามซ้ำซากแต่เพียงวางมือลงบนบ่านางไออุ่นจากฝ่ามือของเขาคือสิ่งเดียวที่ดึงนางให้ไม่ถลำลึกไปในมิติที่มืดมิดนั่นหากเขายังทิ้งความแค้นไว้ย่อมแปลว่ายังมีรองรอยให้มือปราบอย่างข้าตามสืบกูเฟิงเอ่ยพลางมองดูรอยนิ้วมือบนไหล่ของศพหินเจ้าเห็นสิ่งใดอีกเซี่ยหลันหลับตาลงช้าๆสูดดมกลิ่นอายที่เจือปนอยู่ในอากาศกลิ่นกุหลาบดำที่แฝงไปด้วยความคาวของเลือดนกยูงเจ้าค่ะมันนำทางไปสู่ตระกูลหลงผู้ที่ทำสัญญากับวิญญาณเพื่อให้ได้มาซึ่งความมั่งคั่งนางลืมตาขึ้นแววตาที่ลึกลับและน่าค้นหาของนางจ้องมองไปยังหุบเขาที่มืดมิดเราไม่จำเป็นต้องบุกไปสู้กับสิ่งที่ไม่มีตัวตนด้วยคมดาบเจ้าขาใต้เท้าแต่ข้าจะใช้ธูปเบิกเนตรของข้าเปิดโปงสิ่งที่พวกเขาพยายามจะฝังกลบไว้ภายใต้ลาภยศเหล่านั้นเองตอนที่46คฤหาสน์หยกและพิธีกรรมหลังม่านลูกไม้ลมราตรีพัดพาเอาไอเย็นจากลำธารมาปะทะผิวหน้าเซี่ยหลันนั่งอยู่ในรถม้าที่บุด้วยกำมะหยี่สีเข้มแสงตะเกียงที่วับแวมอยู่ภายในสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่เรียบเฉยทว่าแฝงไปด้วยความอ่อนล้านางปลดสายรัดข้อมือออกเผยให้เห็นรอยสักรูปดอกสัตบงกตที่ยามนี้ดูเหมือนจะขยับเขยื้อนได้ยามที่นางเข้าใกล้สิ่งลี้ลับคุณหนูดื่มน้ำจันหอมสักนิดเถอะเจ้าค่ะเสี่ยวเถาสาวใช้ตัวน้อยส่งถ้วยกระเบื้องเคลือบให้ด้วยมือที่สั่นเทานางยังคงหวาดกลัวภาพผู้เฒ่าเหอที่กลายเป็นหินไม่หายใต้เท้ากู้สั่งให้เตรียมรถม้าที่เร็วที่สุดเพื่อให้เราถึงคฤหาสน์หลงก่อนรุ่งสางเจ้าค่ะเซี่ยหลันรับถ้วยมาจิบเพียงครึ่งหนึ่งกลิ่นหอมของจันช่วยปลอบประโลมวิญญาณของนางที่เพิ่งผ่านการเปิดเนตรมาเมื่อครู่ผู้เฒ่าเหอไม่ได้ถูกฆ่าเพียงเพื่อปิดปากแต่เขาถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยเพื่อเปิดทางให้บางสิ่งนางคิดในใจพรางทอดสายตาออกไปนอกหน้าต่างเมื่อขบวนรถม้าหยุดลงหน้าประตูใหญ่ของตระกูลหลงกลิ่นที่พุ่งเข้าปะทะสัมผัสของเซี่ยหลันมิใช่กลิ่นไม้หอมราคาแพงอย่างที่ควรจะเป็นแต่มันคือกลิ่นธูปสงบวิญญาณที่เข้มข้นจนนางรู้สึกอึดอัดที่หน้าอก
กู้เฟิงในฐานะมือปราบหลวงผู้เคร่งครัดก้าวลงจากหลังม้าแล้วเดินตรงมาเปิดประตูรถม้าให้นางมือหนาของเขาประคองต้นแขนของนางไว้อย่างมั่นคงแววตาที่คมปราบของเขากวาดมองไปรอบประตูจวนที่ดูเงียบเชียบผิดปกติที่นี่มีรอยเลือดที่ถูกเช็ดล้างออกอย่างเร่งรีบกู้เฟิงกระซิบเสียงต่ำแววตาของมือปราบอันดับหนึ่งทำงานได้ดีไม่แพ้จมูกของเซี่ยหลันคนตระกูลหลงกำลังปิดบังบางสิ่งที่รุนแรงกว่าคดีสมุนไพรเถื่อนแล้วเสียนะยินดีที่ได้พบใต้เท้ากู้และแม่นางเซี่ยหลงหมิงประมุขตระกูลหลงเดินออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนทว่าในสายตาของเซี่ยหลันนางกลับเห็นเงาดำจางๆที่พาดผ่านบ่าของชายชราผู้นี้เงาที่ดูเหมือนมือที่เน่าเปื่อยกำลังบีบคอเขาไว้ท่านโหหลงงานเลี้ยงอายุวัฒนะของท่านดูจะเตรียมการได้ยิ่งใหญ่ข้ามคืนเชียวนะเจ้าคะเซี่ยหลันย่อกายคารวะด้วยท่วงท่าที่สง่างามทว่าเย็นเยียบเพียงแต่กลิ่นกำยานม้ากฤษณาในโถงนี้ดูเหมือนจะมีความคาวของเลือดปลาพญานาคผสมอยู่ด้วยไม่ทราบว่าท่านโหใช้เพื่อบำรุงสุขภาพหรือใช้เพื่อสะกดสิ่งใดอยู่หรือเจ้าคะคำถามที่ตรงไปตรงมาประดุจเข็มที่แทงเข้าจุดตายทำให้รอยยิ้มของหลงหมิงชะงักไปชั่วครู่แววตาของเขาสั่นไหวด้วยความหวาดระแวงแม่นางเซี่ยช่างล้อเล่นเก่งนักข้าเพียงแต่ชอบกลิ่นที่แปลกใหม่เท่านั้นเชิญด้านในเถิดชาชั้นเหลือกำลังรอพวกท่านอยู่กู้เฟิงมองตามแผ่นหลังของหลงหมิงไปแขนเสื้อของเขาขยับเล็กน้อยขณะที่เขาลอบวางมือลงบนด้ามดาบปักวสันต์เซี่ยหลันกลิ่นที่เจ้าว่ามันรุนแรงแค่ไหนจ๊ะรุนแรงพอที่จะทำให้คนทั้งคฤหาสน์นี้หลับไหลโดยไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยเจ้าขาใต้เท้าเซี่ยหลันเอ่ยพลางหยิบตลับหอมของนางขึ้นมาพร้อมเตรียมพร้อมค่ำคืนนี้เรามิได้มาเพื่อดื่มชาแต่เรามาเพื่อเจรจากับคนตายที่ถูกขังไว้ในที่แห่งนี้เจ้าค่ะตอนที่ 47 ชาเลือดและดวงวิญญาณในหีบหยกภายในเรือนรับรองของตระกูลหลงเครื่องเรือนไม้ประดู่สลักลวดลายเมฆามงคลดูวิจิตรบรรจงทว่าบรรยากาศกลับอวนไปด้วยความอึดอัดดุจถูกกดทับด้วยม่านน้ำหนาหนักเซี่ยหลันนั่งนิ่งประดุจรูปสลักหยกแววตาของนางที่ผ่านพ้นความตายมาครั้งหนึ่งจ้องมองไปยังการน้ำชาที่ส่งไอพวยพุ่งนางมองเห็นมากกว่าควันสีขาวแต่นางเห็นไอสีม่วงคล้ำที่ม้วนตัวอยู่รอบขอบจอกชาประหนึ่งเสียงกระซิบที่ไร้ซุ้มเสียงของวิญญาณที่ถูกกักขังแม่นางเซี่ยยายจึงนิ่งเฉยเสียเล่าชานี้ข้าสั่งตรงมาจากยอดเขาสูงมีเพียงปีละไม่กี่ชั่งเท่านั้นหลงหมิงเอ่ยพลางขยับรอยยิ้มที่ดูละไม้หน้ากากที่ปั้นแต่งขึ้นเซี่ยหลันขยับยิ้มบางๆทว่าในตากลับเย็นเยียบชาดีเจ้าค่ะท่านโหวเพียงแต่ชานี้มีกลิ่นของดินหลุมศพที่ฝังลึกอยู่ใต้รากต้นชาหากผู้ที่มีจิตไม่แข็งแกร่งพอดื่มเข้าไปดวงจิตอาจจะถูกดึงลงสู่ความมืดมิดได้ง่ายๆนางยื่นปลายนิ้วไปแตะขอบจอกชาเบาๆทันใดนั้นไอสีม่วงคล้ำพลันสลายตัวออกประหนึ่งหวาดเกรงในรัศมีที่แผ่ออกมาจากรอยสักสัตตบงกฎที่ข้อมือของนางกู้เฟิงซึ่งนั่งอยู่เคียงข้างมิได้แตะต้องจอกชาของตนแม้แต่น้อยมือหนาของเขาขยับปรับท่าทางให้นิ่งสุขุมทว่าพร้อมเคลื่อนไหวในชั่วพริบตาแววตาของมือปราบหลวงกวาดมองไปที่มุมมืดของห้องซึ่งมีหีบหยกขนาดกลางตั้งอยู่มันมีโซ่เงินเส้นเล็กๆพันธนาการไว้ประหนึ่งมีสิ่งมีชีวิตติดอยู่ข้างในท่านโหวในฐานะมือปราบหลวงข้ามีความสงสัยอยู่ประการหนึ่งใยในจวนแห่งมงคลเช่นนี้กลับมีค่ายกลอนปิดตายฝังอยู่ใต้ธรณีประตูเรือนหลังหรือว่าท่านกำลังพยายามจะซ่อนศพที่ไม่อาจพูดได้ไว้ใต้เท้าตัวเองหลงหมิงหน้าซีดเผือดลงทันตารอยยิ้มค้างอยู่บนใบหน้าประหนึ่งถูกแช่แข็งไทเท้ากู้กล่าวล้อเล่นแรงเกินไปแล้วนั่นเพียงแต่หีบสมบัติเก่าแก่ที่ข้าลงอาคมป้องกันโจรไว้เท่านั้นเซี่ยหลันหลับตาลงช้าๆนางเริ่มบริกรรมศาสตร์แห่งกลิ่นที่แลกมาด้วยความทรมานในอดีตกลิ่นธูปเบิกเนตรจางๆที่นางปรุงไว้ในแขนเสื้อเริ่มทำงาน
นางได้ยินเสียงขูดครีดดังมาจากหีบหยกใบนั้นเสียงนั้นแผ่วเบาแต่บาดลึกเข้าไปในจิตวิญญาณสมบัติของท่านกำลังร้องไห้เจ้าค่ะเสี่ยหลันลุกขึ้นยืนช้าๆทวงท่าองอาจและลึกลับจนคนรอบข้างเผลอกลั้นหายใจเสี่ยหลันเดินตรงไปที่หีบหยกโดยมิเกรงกลัวสายตาพิฆาตของหลงหมิงนางหยิบก้านธูปสีดำสนิทออกมาจากมวยผมแล้วปักลงบนรอยแยกของหีบเสี่ยหลันระวังกู้เฟิงขยับกายเข้าบังเบื้องหลังนางมือหนึ่งกุมดาบมือหนึ่งพร้อมถ่ายทอดพลังหยางหากนางเพลี้ยงพล้ำเมื่อควันธูปสีขาวบริสุทธิ์สัมผัสกับหยกที่อาบยาพิษเสียงหวีดร้องที่ไม่ได้ยินด้วยหูแต่สัมผัสได้ด้วยใจพลันระเบิดออกหีบหยกสั่นสะเทือนจนโซ่เงินขาดสะบั้นเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในมันไม่ใช่ทองหยองหรือแก้วแหวนแต่มันคือตำราโบราณที่อาบด้วยเลือดและกลีบดอกไม้ที่ยังคงสดใหม่ประหนึ่งเพิ่งถูกเด็ดมาดอกไม้ชนิดเดียวกับที่ปักอยู่บนหลุมศพของมารดาเสี่ยหลันนี่มันเสี่ยหลันชะงักไปความเย็นเยียบแล่นพล่านไปทั่วสันหลังความลับที่ถูกฝังไว้ในที่สุดมันก็เลือกเจ้าเสียงหนึ่งดังมาจากเงามืดด้านหลังคฤหาสน์กลิ่นกุหลาบดำที่คุ้นเคยกลับมาทวงถามสัญญาที่ค้างคาไว้อีกครั้งตอนที่ 48 เงาร่างในม่านหมอกและสัญญาเลือดตระกูลหลงกลิ่นกุหลาบดันที่เข้มข้นจนแทบจะกลายเป็นกลิ่นคาวเลือดแผ่ซ่านเข้ามาในโถงเรือนรับรองประหนึ่งม่านหมอกที่พยายามจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งเสี่ยหลันยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้าหีบหยกที่เปิดออกดวงตาของนางจดจ้องไปยังตำราที่อาบด้วยเลือดแววตาที่เคยนิ่งสงบกลับวาวโรดด้วยความสับสนที่ปนไปกับความโกรธคึ้งกลิ่นดอกไม้บนหลุมศพท่านแม่เหตุใดจึงมาปรากฏอยู่ในหีบที่ถูกสะกดไว้ในแดนใต้เช่นนี้เงามืดที่มุมห้องขยับขยื่นราวกับควันธูปที่ค่อยๆจับตัวเป็นรูปร่างสตรีสวมชุดคลุมสีดำปักลายกุหลาบแดงก่ำนางก้าวออกมาจากหลังม่านไหมแววตาที่มองมายังเสี่ยหลันนั้นเต็มไปด้วยความสมเพชและอาฆาตเจ้ายังคงจมูกไวไม่เปลี่ยนนะนางเด็กที่รอดมาจากกองซากศพเสียงนั้นเย็นเยียบประดุจน้ำแข็งที่ถูกฝนจนแหลมคมอาวุโสเหมยเสี่ยหลันเค้นเสียงลอดไรฟันนางจำสตรีผู้นี้ได้ดีนางคืออดีตนักปรุงธูปสายมืดที่ทรยศตระกูลเสี่ยและเป็นผู้ที่ทำให้กลิ่นหอมในจวนของนางกลายเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ของเนื้อหนังมนุษย์กู้เฟิงขยับกายก้าวขึ้นมาขวางหน้าเสี่ยหลันไว้ทันทีดาบปักวสันต์ถูกชักออกมาเพียงครึ่งฝักแสงสะท้อนจากคมดาบสาดส่องไปกระทบใบหน้าของอาวุโสเหมยจนนางต้องหรี่ตาลงในฐานะมือปราบหลวงข้าขอสั่งให้เจ้าหยุดอยู่ตรงนั้นหากก้าวเข้ามาอีกเพียงคืบเดียวข้าจะถือว่าเจ้าพยายามขัดขวางการสืบสวนและปลิดชีพเจ้าเสียที่นี่ ใต้เท้ากู้ท่านคิดหรือว่าดาบเหล็กธรรมดาจะทำอะไรวิญญาณที่ทำสัญญาณเลือดไว้ได้อาวุโสเหมยหัวเราะอย่างบ้าคลั่งนางหันไปมองหลงหมิงที่บัดนี้ตัวสั่นเทาอยู่บนตั่งใช่ไหมท่านโหสัญญาที่ท่านทำไว้เพื่อให้ตระกูลหลงมั่งคั่งมาจนถึงทุกวันนี้ท่านจ่ายมันด้วยดวงวิญญาณของคนในครอบครัวไปกี่คนแล้วเล่าหลงหมิงหน้าซีดจนเขียวคล้ำเขาไม่ได้โต้ตอบแต่กลับกุมหน้าอกประหนึ่งกำลังถูกบีบหัวใจด้วยมือที่มองไม่เห็นเสี่ยหลันมองเห็นมากกว่านั้นนางเห็นเส้นด้ายสีแดงสดที่โยงมาจากหัวใจของหลงหมิงเข้าไปสู่หีบหยกและตำรานั่นใต้เท้าเจ้าคะหีบนี่คือภาชนะที่กักขังวิญญาณบรรพบุรุษตระกูลเสี่ยไว้คอยปรุงธูปนำโชคให้ตระกูลหลงอย่างไม่รู้จักจบสิ้นพวกเขาใช้เลือดฉโลมตำราเพื่อบีบคำคักให้วิญญาณทำงานให้อย่างไม่รู้จักเหนื่อยอยากชั่วช้านักกู้เฟิงคำรามพลังหยางในกายเขาพุ่งพล่านจนเกิดรังสีความร้อนจางๆรอบตัวเพื่อขับไล่ไอเย็นที่อาวุโสเหมยปล่อยออกมา
เซี่ยหลันไม่ได้รอช้านางหยิบตลับหอมที่ทำจากไม้พยูงบดผสมผงธูปสัตบงกฎคืนชีพอย่างรวดเร็วแล้วโปรยลงไปในทิศทางของหีบหยกกลิ่นหอมสะอาดที่แฝงไปด้วยพลังแห่งการชำระล้างเริ่มปะทะกับกลิ่นกุหลาบดำอย่างรุนแรงในเมื่อท่านกล้าใช้เลือดของตระกูลข้าทำสัญญาข้าก็จะใช้กลิ่นธูปแห่งความจริงนี้ฉีกสัญญาของพวกท่านทิ้งเสียควันธูปสีขาวบริสุทธิ์ของเซี่ยหลันม้วนตัวเข้าหาเส้นด้ายสีแดงนั่นประหนึ่งใบมีดที่มองไม่เห็นตัดผ่านพันธนาการที่ล่ามวิญญาณไว้อาวุโสเหมยกรีดร้องโหยหวนเมื่ออาคมสะท้อนกลับเข้าหาตัวเองนางสลายร่างเป็นควันดำพุ่งหนีออกทางหน้าต่างไปทิ้งไว้เพียงคำอาฆาตที่ดังก้องเมื่ออาคมคลายลงหลงหมิงก็กระอักเลือดออกมาเป็นสีดำสนิทและสิ้นไปในทันทีร่างของเขาดูแก่ชราลงนับ10 ปีในพริบตาเซี่ยหลันเดินเข้าไปหยิบตำราที่อาบเลือดนั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวังใต้เท้านี่ไม่ใช่แค่ตำราปรุงธูปทั่วไปเซี่ยหลันพลิกหน้าสุดท้ายที่ถูกซ่อนไว้แววตาของนางสั่นไหวมันคือบัญชีรายชื่อของขุนนางในเมืองหลวงที่เคยรับสินบนเป็นทูปต้องห้ามจากตระกูลหลงและหนึ่งในนั้นคือคนที่สั่งฆ่าล้างตระกูลข้ากู้เฟิงเดินเข้ามาประคองไหล่นางไว้แววตาของมือปราบหลวงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในที่สุดความลับที่ถูกฝังไว้ก็เริ่มเผยโฉมไม่ว่าใครที่อยู่ในบัญชีนี้ข้าจะลากคอมันมารับโทษให้ได้ตอนที่49นิมิตจากตำราเลือดและการหวนคืนสู่เมืองหลวงควันไฟจากกระถางกำยานในคฤหาสน์หลงเริ่มมอดดับทิ้งไว้เพียงกลิ่นไหม้ของอาคมที่แตกสลายเซี่ยหลันนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลักที่บัดนี้ดูเยือกเย็นและอ้างหวางกว่าที่เคยในอ้อมแขนของนางโอบกอดตำราอาบเลือดเล่มนั้นไว้ประหนึ่งเป็นสิ่งล้ำค่าเพียงชิ้นเดียวที่เหลืออยู่จากกองซากศพในอดีตนางหลับตาลงช้าๆปล่อยให้ประสาทสัมผัสที่แลกมาด้วยความตายซึมซับเอานิมิตที่ตกค้างอยู่ในตำราทันใดนั้นภาพเหตุการณ์ที่เคยถูกบิดเบือนก็ค่อยๆปรากฏชัดขึ้นในห้วงคำหนึ่งในนิมิตนั้นนางเห็นท่านพ่อกำลังคุกเข่าอยู่ท่ามกลางเพลิงไหม้ทว่าเบื้องหน้ากลับไม่ใช่โจรป่าแต่เป็นบุรุษสวมชุดขุนนางระดับสูงที่นางมองเห็นใบหน้าไม่ชัดเจนกลิ่นที่อบอวลอยู่ในบรรยากาศวันนั้นมิใช่เพียงกลิ่นไหม้แต่มันคือกลิ่นธูปสยบมังกรซึ่งเป็นเครื่องหอมต้องห้ามที่มีไว้สำหรับเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงเท่านั้นคนผู้นั้นมิได้ต้องการเพียงตำราแต่ต้องการกำจัดตระกูลเซี่ยเพื่อปกปิดความลับบางอย่างเซี่ยหลันลืมตาขึ้นมาทันทีหยาดเหงื่อเย็นเฉียบไหลรินตามไรผมแววตาที่ลึกลับของนางฉายแววกล้าวระคายประหนึ่งเปลวไฟที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำแข็งมือปราบในเงามืดกู้เฟิงเดินเข้ามาในห้องด้วยท่วงทาที่มั่นคงแววตาของมือปราบหลวงจดจ้องไปยังร่างไร้วิญญาณของหลงหมิงด้วยความเวทนาก่อนจะหันมามองเซี่ยหลันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปมันมีความอ่อนโยนและห่วงใยที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากที่เคร่งครัดท่านเห็นสิ่งใดในตำราเล่มนั้นเขาถามเสียงต่ำพลางซุดตัวลงนั่งข้างนางมือหนาแตะลงบนหลังมือนางเบาๆเพื่อดึงนางออกจากภวังค์แห่งความกลัวข้าเห็นกลิ่นที่ไม่ควรมีอยู่ในแดนใต้เจ้าขาใต้เท้าเซี่ยหลันเอ่ยแผ่วเบาทูปสยบมังกรของสิ่งนั้นมีเพียงคนในวังหลวงเท่านั้นที่ถือครองได้ตระกูลหลงเป็นเพียงเบี้ยที่ถูกจ้างมาเพื่อเก็บรักษาตำราและกำจัดร่องรอยที่เหลืออยู่กู้เฟิงนิ่งไปแววตาของเขาเข้มขึ้นหากเป็นเช่นนั้นการอยู่ที่นี่ต่อไปย่อมไม่ปลอดภัยข่าวการตายของหลงหมิงจะถึงหูคนผู้นั้นภายในไม่ช้าและพวกมันจะส่งเพชฌฆาตที่ร้ายกาจกว่าเดิมมาจัดการเจ้าข้าไม่จำเป็นต้องหนีอีกต่อไปแล้วเจ้าค่ะเซี่ยหลันลุกขึ้นยืนช้าๆท่วงทาของนางดูสง่างามและเปลี่ยนไปด้วยความลึกลับประดุจดอกไม้ที่เบ่งบานกลางบึงมรณะนางหันมาสบตากับกู้เฟิงแววตาที่เคยสับสนบัดนี้กลับแจ่มชัดใต้เท้า
ท่านกล้าเสี่ยงชีวิตกลับไปรื้อคดีที่ถูกปิดตายนี้กับข้าหรือไม่เจ้าคะทางเดินข้างหน้ามิใช่เพียงคดีอาชญากรรมแต่มันคือสงครามที่ใช้กลิ่นและวิญญาณเป็นอาวุธกูเฟิงคลี่ยิ้มบางที่มุมปากแววตาองครักษ์ผู้เที่ยงธรรมฉายชัดถึงความตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวดาบปักวสันต์ของข้ามีไว้เพื่อฟาดฟันความอายุติธรรมและชีวิตของข้ามีไว้เพื่อเป็นเกราะกำบังให้เจ้าเสมอเสี่ยหลันคืนนั้นขบวนรถม้าที่ลึกซึ้งที่สุดได้เคลื่อนออกจากแดนใต้มุ่งหน้าสู่เมืองหลวงท่ามกลางพายุฝนที่เริ่มตั้งเขาความลับที่เคยถูกฝังไว้ใต้แดนร้อยยากำลังจะถูกขุดขึ้นมาทวงถามความเป็นธรรมในใจกลางอำนาจที่หนาวเหน็บยิ่งกว่าความตายตอนที่ 50 ประตูเมืองหลวงและกลิ่นอายที่คุ้นเคยในจวนเก่าเสียงล้อรถม้าที่บดไปตามถนนสายหลับมุ่งสู่ทิศเหนือดังสม่ำเสมอประดุจจังหวะเคาะระฆังบอกเวลาตายไอเย็นจากเทือกเขาเริ่มแผ่ปกคลุมเมื่อเข้าใกล้เขตชานเมืองหลวงเซียหลันนั่งนิ่งอยู่ในเงามืดของตัวรถร่างกายของนางดูบอบบางทว่าแฝงไปด้วยไอเย็นที่ทำให้คนรอบข้างมิกล้าสบตาปลายนิ้วเรียวขาวซีดของนางลูบไล้ไปบนหน้าปกตำราเลือดอย่างเชื้องช้าดวงตาของนางในยามนี้มิได้มองเห็นเพียงสิ่งของในรถทว่านางเห็นวิญญาณเร่ร่อนที่เกาะอยู่ตามศาลาริมทางพวกเขามักจะหยุดนิ่งและค้อมกายให้เมื่อนางผ่านไปประหนึ่งยำเกรงในกลิ่นธูปตรึงดวงจิตที่แผ่ออกมาจากกายของนางโดยมิได้จุดคุณหนูใกล้จะถึงประตูเมืองแล้วเจ้าค่ะเสี่ยวเถากระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือสาวใช้ตัวน้อยพยายามเบียดตัวเข้าหาความอบอุ่นจากตะเกียงหอมเหตุใดเมืองหลวงยามนี้จึงดูมืดหม่นนักเจ้าคะเสี่ยหลันเลิกม่านขึ้นเล็กน้อยแววตาที่ลึกลับจดจ้องไปยังกำแพงเมืองสูงตระหง่านเพราะที่นี่คือที่รวมของความปรารถนาที่เน่าเปื่อยเจ้าค่ะเสี่ยวเถากลิ่นของอำนาจที่ได้มาด้วยการนองเลือดมักจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตให้มารวมตัวกันที่หน้าประตูเมืองหลวงทหารเวรยามยืนเหยียดตรงทว่าเมื่อเห็นตราพยัคฆ์สีทองในมือของบุรุษบนหลังม้าทุกคนต่างพากันคุกเข่าลงพื้นโดยพร้อมเพรียงกู้เฟิงในชุดคลุมสีดำสนิทคลิกขนสัตว์ดูสง่าผ่าเผยและดุดันแววตาของเขาเย็นเยียบยิ่งกว่าลมฤดูใบไม้ร่วงใต้เท้ากู้ยินดีที่ท่านกลับมาถึงโดยปลอดภัยขอรับหัวหน้าทหารยามเอ่ยด้วยน้ำเสียงยำเกรงกู้เฟิงไม่ได้ขยับรอยยิ้มแม้เพียงนิดเขาเพียงปลายตามองไปที่รถม้าด้านหลังเปิดทางข้ามีคดีสำคัญที่ต้องรายงานต่อศาลอาญาและห้ามใครกักตัวรถม้าคันนี้ไว้เด็ดขาดคำสั่งที่เฉียบขาดของมือปราบอันดับหนึ่งเปิดทางให้ขบวนเคลื่อนผ่านเข้าไปอย่างราบรื่นทว่ากู้เฟิงรู้ดีว่าสายตาของนกต่อนับ10 คู่กำลังจดจ้องมาที่พวกเขาข่าวการตายของประมุขตระกูลหลงย่อมถึงหูผู้สั่งการในเมืองหลวงแล้วอย่างแน่นอนรถม้ามิได้มุ่งหน้าไปยังจวนองครักษ์ทว่ากลับหยุดลงที่หน้าจวนเก่าหลังหนึ่งที่ถูกปิดตายด้วยแถบผ้าสีขาวและตราประทับของทางการที่นี่คือจวนตระกูลเซี่ยสถานที่ที่ความฝันและความหวังของเซี่ยหลันเคยถูกมอดไหม้ไปพร้อมกับเปลวเพลิงเซี่ยหลันก้าวลงจากรถม้าอย่างมั่นคงทันทีที่ฝ่าเท้าแตะลงบนพื้นหินที่แตกร้างนางก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอกรอยสักสัตบงกตที่ข้อมือเริ่มแดงระเรื่อประหนึ่งหยดเลือดคุณแน่ใจหรือว่าจะพักที่นี่กูเฟิงเดินเข้ามาหยุดยืนข้างกายแววตาของเขามีความห่วงใยฉายชัดที่นี่เหลือเพียงซากขี้เถ้าและวิญญาณที่หอยหาความเป็นธรรมความมืดในจวนนี้อาจจะทำร้ายดวงจิตของเจ้าได้ข้าไม่ได้กลัวความมืดเจ้าขาใต้เท้าเพราะข้าคือส่วนหนึ่งของมันไปเสียแล้วข้าหันไปสบตากับเขาแววตาของนางนิ่งลึกและน่าพรั่นพรึงที่นี่มีสิ่งที่คนผู้นั้นหาไม่พบซ่อนอยู่กลิ่นที่ถูกฝังไว้ใต้แดนที่มอดไหม้คือสิ่งเดียวที่จะกระชากหน้ากากของมันออกมาได้นางเดินเข้าไปในเขตจวนที่รกร้างกลิ่นไหม้จางๆที่ยังหลงเหลืออยู่นับ10 ปีพุ่งเข้าปะทะจมูกทว่านางกลับสูดมันเข้าปอดอย่างช้าๆประหนึ่งจะรับฟังเสียงเพรียกจากอดีตทันใดนั้นเสียงกระดิ่งลมที่แตกหักดังกรุ้งกริ้งขึ้นท่ามกลางความเงียบเสี่ยหลันชะงักฝีเท้าเมื่อเห็นเงามืดสวมหน้ากากนกยูงยืนอยู่บนขอบกำแพงจวน
แววตาที่มองลงมานั้นเยือกเย็นและคุ้นเคยจนนางต้องเบิกตากว้างเจ้ากลับมาแล้วหรือนางเด็กที่เป็นรอยร้าวของแผนการ